สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กับผมพวกคิมและหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นกระปุกพลาสติกนะครับเป็นกระปุกบรรจุเคเกอร์นะครับผมประมาณครึ่งกิโลนะครับตัวนี้ก็คือจะนำตัวพลาสติกเนี้ยกลับมาใช้กันอีกครับมันเป็นพลาสติกที่เนื้อค่อนข้างหนาหน่อยนะครับมีความยืดหยุ่นสูงกับใช้ทนน้ำทนอะไรได้ครับผมโอเคครับยังไงติดตามชมนะครับจากกระปุกพลาสติกครับผม